พลพรรคดักตรงเวลาพูดถึงผัดขี้เมานะฮะก็ต้องบอกว่าต่างคนก็มีสูตรที่แตกต่างกันไปนะครับจริงๆแล้วพลเคยทำผัดขี้เมาในรายการไปแล้ว1ครั้งนะครับแต่ครั้งเนี้ยกลับมาด้วยสูตรที่แตกต่างแล้วก็วิธีที่แตกต่างนะครับสูตรนี้อร่อยดีครับแล้วก็มีวิธีการทำที่ง่ายสเต็ปที่น้อยๆอยากให้ลองทำกันดูครับนี่นะฮะวันนี้ผมใช้เป็นอกไก่นะครับเดี๋ยวเราจะหมักให้ง่ายครับซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไปเลยแล้วผมใส่น้ำสะอาดลงไปนิดนึงแล้วก็แป้งครับผมเราใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับในการที่จะทำให้ส่วนประกอบทุกอย่างนะครับเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่ใช้มือของเราเนี่ยแหละครับค่อยๆนวดนะฮะส่วนประกอบต่อไปนะครับที่ผมจะเตรียมก็คือตัวของน้ำซอสนะครับตัวซอสเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราผสมรวมกันไว้ก่อนเลยเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับเราก็จะมีซอสหอยนางรมมีซีอิ๊วดำนะครับมีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลาครับนี่ทุกอย่างรวมกันไว้หมดเลยนะฮะเวลาที่เราผัดปุ๊บเราก็สามารถเทลงไปได้อย่างง่ายดายข้าวโพดอ่อนวันนี้นะฮะเนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติเราจะใช้เป็นแบบใหญ่ๆทั้งชิ้นเลยนะฮะทั้งฝักเลยเนี่ยก็ใช้ได้นะครับแต่แนะนำว่าเราจะต้องไปลวกน้ำซะก่อนแต่วันนี้ประหยัดเวลาไม่ต้องลวกนะครับถ้าเกิดไม่ลวกเนี่ยให้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้การใส่น้ำซุปเป็นการช่วยอันนี้วันนี้ผมใส่เป็นถั่วลันเตานะครับก็เช่นเดียวกันแฉลบนิดนึงก็ไม่ต้องลวกก่อนนะฮะพริกชี้ฟ้าใส่ตอนหลังนะครับซอยไว้เห็ดนางฟ้านะครับฉีกนิดนึงให้เป็นเส้นๆแล้วเราก็จะมีใช้พริกไทยอ่อนสัก3ช่อนะครับส่วนพริกกระเทียมตรงนี้นะฮะพริกกระเทียมก็ซอยนิดนึงนะครับแล้วเราก็นำไปโขกน้ำมันรำข้าวครับใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปครับผัดให้พอหอมดีนะครับใส่เนื้อไก่ครับผมพอไก่ของเรานะครับสุกสัก 80% แล้วนะฮะเห็ดข้าวโพดแล้วก็ถั่วลงได้เลยครับวันนี้ผมใส่หอมใหญ่ด้วยเล็กน้อยนะฮะคลุกเคล้านิดนึงครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่สุกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำสต๊อกเป็นตัวช่วยครับใส่น้ำสต๊อกไก่ครับผมน้ำสต๊อกก็จะช่วยทำให้ผักของเรานะครับนุ่มแล้วก็สุกดียิ่งขึ้นครับใส่เส้นใหญ่ลงไปครับตามด้วยน้ำซอสพริกไทยอ่อนนะครับใส่ไป3ช้อนนะฮะเด็ดให้เป็นแบบเม็ดๆนิดนึงก็ได้นะครับคนชาไว้ในกระทะสักครู่นะครับใบกะเพราครับผมสุดท้ายเลยเราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับแล้วครับพริกชี้ฟ้าโรยหน้าลงไปนะครับแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับขอแค่ให้เราเตรียมเครื่องให้พร้อมเท่านั้นเองไม่ใช้เวลานานเลยครับI'm out.